เรามาดูหัวใจของเครื่องอัดอากาศแบบ Rotary Screw Oil Flush กันนะครับว่ามีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับอย่างแรกที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ Air Filter ซึ่งทำหน้าที่กรองฝุ่นนะอากาศจะถูกดูดผ่านตัวกรองอากาศซึ่งทำหน้าที่กรองฝุ่นออกไปให้มากที่สุดให้อากาศที่ถูกดูดเข้าไปในชุดอัดอากาศหรือตัวสกรูนะครับได้อากาศที่สะอาดมากที่สุดหลังจากนั้นอากาศจะไหลผ่านตัววาล์วที่อยู่ด้านล่างวาล์วตัวนี้ก็จะถูกควบคุมการเปิดและปิดวาล์วด้วยระบบนิวเมติกนะเป็นนิวเมติกไซเลนเดอร์เปิดปิดการทำงานของเครื่องอัดอากาศให้มีการทำงานหรือไม่ทำงานโหลดหรืออันโหลดขึ้นอยู่กับความต้องการที่เราใช้กันในตัวชุดกรองอากาศเนี่ยที่ดีเนี่ยมันก็จะมีตัวระบบที่เราเรียกว่าอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้ว่าถ้ากรองอากาศสกปรกหรืออุดตันมากเนี่ยตัวอินดิเคเตอร์ตัวนี้ก็จะบอกให้เรารู้ว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนมันเมื่ออากาศถูกกรองผ่านกรองอากาศผ่านวาล์วไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอากาศก็จะไหลเข้าไปที่ตัวชุดสกรูภายในก็จะมีชุดสกรูอยู่2ตัวก็คือสกรูตัวผู้และสกรูตัวเมียเมลหรือฟีเมลโรเตอร์นะครับพร้อมๆกับอากาศพร้อมๆกับน้ำมันที่ไหลเข้ามารวมกันแล้วก็ถูกอัดอากาศที่แรงดันสูงและอุณหภูมิสูงก็จะถูกอัดออกไปทางด้านดิสชาร์จของชุดตัวสกรูชุดแอร์ตัวนี้